ทุกคนเห็นหูฟังที่ตั้งอยู่ข้างหลังผมไหมครับนี่เลย Beyer Dynamic DT 1990 Pro Mark 2นะครับทุกคนเป็นรุ่นต่อยอดรุ่นที่2แล้วกันจาก DT 1990นะครับที่ทุกคนก็อาจจะรู้จักกันอยู่แล้วเป็นหูฟังสตูดิโอที่นิยมใช้เล่นเกมแบบถือว่าค่อนข้างที่จะตำนานนะณจุดนี้นะครับซึ่งหูฟังตัวนี้นะทุกคนมาแทนที่หูฟัง Vocal Clear ราคา 50,000 บาทของผมได้นะครับจริงๆก็ไม่เชิงว่าจะแทนที่ได้เลยแต่ว่าทุกคนดูไปเนี่ยทุกคนก็จะเข้าใจว่าทำไมนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ราคาก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนจะได้ตัดสินใจได้เลยว่าจะไปต่อควรซื้อดีไหมหรือว่าจะพอแค่นี้นะครับทั้งสองตัวนี้นะ DT 1990ตัวนี้นะครับกับ DT 1770 Pro Mark 2ทั้งคู่นะ 26,900 บาทนะครับทุกคนเพราะงั้นมันไม่ใช่หูฟังที่ถูกไม่ใช่บัดเจ็ตแน่นอนนะครับมันอยู่ในระดับแบบ mid to high end อะไรประมาณนั้นเลยนะทุกคนแต่มันก็เป็นเรทราคานี้มาตั้งนานอยู่แล้วนะครับซึ่ง1990เนี่ยมันคือรุ่น Open Back นะครับคือเป็นแบบหูฟังแบบ driver เปิดเนาะมันจะไม่เก็บเสียงแล้วก็เสียงข้างนอกเนี่ยมันจะเข้ามาข้างในนะครับส่วนตัว1770 Pro เนี่ยมันจะเป็น close back ก็คือหูฟังปิดแบบทั่วไปนั่นแหละทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเน้นแค่ตัว1990 Pro Mark 2ตัวนี้แค่นั้นนะครับผมจะพูดเทียบกับตัวนี้นิดนึงในด้านของเสียงนะซึ่งถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่าความต่างของเสียงระหว่าง2รุ่นนี้เป็นยังไงผมมี time stamp ไว้ทางด้านล่างแล้วนะครับข้ามไปดูก็ได้ถ้าไม่อยากดูส่วนอื่นนะครับเรื่องของงานดีไซน์เนี่ยผมมองว่าผมยังชอบตัว Mark 1 มากกว่าตัว Mark 2 นิดหน่อยนะครับคือไม่ใช่ว่าเจ้าตัว Mark 2 เนี่ยมันไม่สวยนะแค่ตัวรุ่น1เนี่ยมันจะมีความเงาของตัวเอียร์คัพเนาะมันจะมีความเงาความนูนความที่แบบคุณดูไปคุณก็จะรู้เลยว่ามันดูพรีเมียมมันดูฮารุฮารากว่านะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแมตต์ฟินิชนะคือมันจะด้านไปเลยนะครับไม่เหมือนกับว่าเอาตัว DT 990ตัวแบบ low end ของเขาอะเนาะมาผสมกันกับ DT 1990ตัวแรกก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้แหละแบบ feeling คล้ายๆกันเลยทุกคนซึ่งเรื่องของความสวยงามมันก็เป็นเรื่องปัจเจกเนาะคุณอาจจะชอบก็ได้คือมองอีกแง่นึงมันก็อาจจะคงทนกว่าแบบไอตัวเก่าก็ได้นะครับเพราะว่าเนี่ยมันไม่ค่อยเก็บลายนิ้วมือแล้วมันก็ผมเอาเล็บขูดไปมันก็ไม่มีแบบรอยเล็บเกิดขึ้นเลยนะครับแล้วก็ผมชอบนะที่ตัวหูฟังมันออกมาเป็นแบบ all black เลยนะครับไม่ได้แบบเอียร์คัพเป็นสีเงินสีขาวอะไรอย่างนี้เนาะมันทำให้ดูมันแบบสเตลดีทุกคนดูแบบดุดีนะครับผมก็ชอบนะซึ่งในด้านของแบบความคงทนเนี่ยผมคิดว่าผมก็เชื่อใจเบเยอร์ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนผมใช้ DT 990 Pro ตัวเก่าเนี่ยที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อแบบชาติปางก่อนนะผมแบบทำตกหลายรอบมากผมแบบแทบจะเคลื่องทิ้งหลายรอบเลยได้ซ้ำนะแต่มันก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับเพราะงั้นในด้านความคงทนเบเยอร์เขาทำได้ดีมาตลอดอยู่แล้วไม่น่าจะต้องเป็นห่วงอะไรนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเฮดแบ็กของตัวรุ่น Mark 2เนี่ยไอ้ตรงกลางตรงนี้นะครับมันเหมือนกับว่ามันจะแบบไม่ได้มีฟองน้ำที่หนามากนะมันจะมีแค่ตรงด้านข้างของมันนะครับซึ่งเวลาใส่ไปมันจะรู้สึกว่าตรงด้านท็อปของหัวเรามันจะแบบไม่ได้มีฟองน้ำกดลงมาซึ่งถามว่าใส่สบายกว่ารุ่น Mark 1ไหมผมก็คงคิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับผมมาตลอดแล้วกันเพราะว่าเบเยอร์เขาทำหูฟังได้แบบใส่สบายอยู่แล้วนะครับก็เลยนะสำหรับบางคนก็อาจจะรู้สึกต่างก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันก็สบายเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ตัวเอียร์คัพนะครับมันจะเป็นกำมะหยี่เป็นเวโลเนาะแต่ว่าในกล่องเขาจะมีมาให้2อันนะครับแบบแรกเนี่ยมันคือที่มันแบบเจาะรูเยอะๆอันนี้เนี่ยคือ producing pad นะครับทุกคนคือแบบ default เนาะแต่ในกล่องเขาจะมีอีกแพดคู่หนึ่งก็คือ mixing pad มันจะมี ventilation แค่4รูตรงนี้เนาะง่ายๆถ้าเกิดคุณเล่นเกมคุณเสพคอนเทนต์ทั่วไปนะครับแล้วคุณอยากได้เบสแหลมไม่ทิ่มแทงมากเนี่ยให้ใช้ producing pad นะครับก็คือตัวสต็อกที่เขาให้มาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณลองฟังแล้วรู้สึกว่าเบสมันเยอะเกินไปใช้ตัว mixing pad ก็ได้นะครับมันจะลดเบสมานิดนึงแต่ว่ามันจะเพิ่มเรื่องของพวกแบบ high end นะครับเสียงสูงขึ้นมาระดับหนึ่งเลยเสียงความโปร่งความกว้างเนี่ยบน mixing pad นะครับมันก็จะมีความกว้างมากกว่าด้วยแต่ถ้าผมลองมาผมรู้สึกว่าถ้าเล่น Valorant นะเนาะmixing pad มันจะมีปัญหาเรื่องแบบหน้าหลังนิดหนึ่งเว้ยเหมือนกับว่ามันกว้างขึ้นก็จริงเวทีเสียงมันกว้างขึ้นก็จริงแต่ว่าการแยกหน้าหลังมันยังสู้ producing pad ไม่ได้นะครับเพราะงั้นทีถ้าเกิดคุณเล่นเกมนะครับโดยเฉพาะ Valorant เนี่ยใช้แค่ producing pad ก็พอนะครับส่วนเรื่องความสบายตัว1990ตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวแพดมันจะมีความแบบวอนอินนิดนึงแหละคือมันจะมีความแบบสึกนิดนึงซึ่งผมปกติผมเป็นคนใส่แว่นเล่นเกมเนาะแล้วขอบแว่นผมหนานะครับไอตัวนี้เนี่ยมันไม่บีบเลยเว้ยแต่ถ้าเป็นตัว1770
1.0ตัวนี้ที่แบบตัวแพดมันยังแบบยังใหม่ๆอยู่ยังไม่ถูกผ่านการใช้งานมาเยอะเนี่ยมันมีความบีบหูนิดนึงนะครับเพราะงั้นอาจจะต้องใช้ไปสักพักหนึ่งจนกว่ามันจะสบายแล้วกันจะพูดไงก็ได้แล้วครับส่วนน้ำหนักเนี่ยมันก็จะราวๆประมาณ370 กรัมนะครับประมาณนั้นเนาะก็ถือว่าไม่ได้เบาทุกคนแต่มันก็ไม่ได้หนักเท่าพวกแบบ Odyssey Maxwell อะไรพวกนั้นแน่นอนแต่มันก็ถือว่ามีน้ำหนักอยู่อะไม่ได้ feeling กองแกงไม่ได้ feeling แบบชีพแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยเขาจะมีมาให้2แบบนะครับมันจะมีแบบสายคอยสายแบบโทรศัพท์แบบนี้เนาะแล้วก็จะมีแบบสายยาวแบบประมาณผมคิดว่าน่าจะประมาณ3 เมตรนะครับยาวมากๆนะเป็นเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งนะซึ่งทั้งคู่เนี่ยจะเป็น 3.5 มิลลิเมตรทั้งคู่นะครับแล้วก็ในกล่องเขาจะแถมตัวอะแดปเตอร์ 6.3 มิลลิเมตรมาให้ด้วยเผื่อใครไปเสียบกับนั่นแหละ Sound Interface ดักแอมอะไรพวกนี้เนาะซึ่งทั้ง2สายเนี่ยแล้วก็ตัวหูฟังนะครับมันจะมาในพร้อมกับตัว carrying case ตัวนี้ด้วยซึ่งแข็งแรงดีเลยนะครับก็ดูพรีเมียมดีครับส่วนเรื่องของเสียงเนี่ยตัว driver ที่เขาใช้บนตัว DT1990 Pro แล้วก็1770 Pro เนาะจะเป็น Tesla 45 มิลลิเมตร Dynamic Driver อันนี้เป็นแบบ Open Back นะครับซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยเสียงเนาะมันจะมาจาก Producing Pad เท่านั้นนะครับและอันนี้ก็คือกราฟของตัว DT1990 Pro Producing Pad นะครับจาก Joe Gadgety Tech นะครับทุกคนซึ่งทุกคนจะเห็นได้เลยว่าอิงจากกราฟเนาะ0 Hz นะครับช่วงซับเบสจนถึงประมาณแบบ900 Hz มันแทบจะเป็น linear graph เป็นเส้นตรงเลยใช่ไหมซึ่งมันหมายความว่าเบสมันก็จะไม่เยอะเสียงกลางมันก็จะแบบไม่ได้นำหน้าไม่ได้หวานมากใช่ไหมครับก็ใช่แหละถ้าทุกคนแบบดูจากกราฟเนาะแต่ว่าบนหูของผมนะครับผมบอกทุกคนได้เลยว่ามันเป็นหูฟังที่ถือว่าเบสหนาพอสมควรเลยนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้หูฟัง full size อะไรพวกนี้เนี่ยเวลาเขา measure กราฟออกมานะครับมันจะไม่ได้เหมือน IEM เว้ย IEM มันเวลาเรา measure หรือว่าเราฟังมันจะ bypass พวกแบบ ear canal หรือว่าพวกแบบกระดูกโครงสร้างของหูเราเข้าไปที่แบบเซเลบัมแบบสมองเราเลยใช่ไหมแต่ว่า full size เวลาเขา measure มันจะส่งสัญญาณเสียงนะครับผ่าน ear canal ของเราพวกแบบสรีระหูเนาะพอจนถึงสมองของเราเว้ยเพราะงั้นถ้าเกิดทุกคนเอาฟังตัวนี้ไปเมเชอร์กับคนประมาณ30 คนน่ะสัญญาณของเสียงที่ได้รับนะครับมันก็จะแตกต่างไปด้วยบางคนก็อาจจะพูดว่าตัวนี้เสียงแหลมน้อยผมก็บอกว่าตัวนี้เสียงแหลมเยอะเบสน้อยเบสเยอะอะไรเงี้ยมันจะแตกต่างกันไปเว้ยเพราะว่าเอียร์คานาลหรือว่าใบหูที่มันแตกต่างกันนะครับบนตัวนี้บนใบหูของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเบสมันหนาพอสมควรเลยคุณรู้สึกได้ถึงเบสแน่นอนนะครับมันมาเป็นลูกเลยเว้ยแต่ว่าซับเบสน่ะตัวแรงกระแทกของเบสแรงกระหึ่มของเบสหึ่มพวกเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เยอะแค่นั้นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวนี้มันเสียงหนาๆเนี่ยเพราะว่าถึงแม้มันจะเป็น Open Back เหมือนกันนะครับซึ่งปกติแล้ว Open Back เสียงมันจะโป่งๆเบสมันจะแบบไม่ได้หนามากใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเอาโฟมนะครับมาแดมตัวไดเวอร์ทั้งด้านในตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านนอกของตัวหูฟังเลยเนาะมันเลยทำให้เสียงเนี่ยมันแบบมันไม่ได้โปร่งเท่าที่ควรจะเป็นละกันเพราะว่าเนี่ยผมไม่สามารถเห็นไดรเวอร์ได้เลยนะครับถ้าเกิดแกะ earpad ออกมาดูแล้วดูจากด้านนอกไม่เห็นไดรเวอร์เลยแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ focal clear ผมเนี่ยจะสามารถเห็นไดรเวอร์ได้เลยว่ามันแบบเปิดโล่งมากๆนะครับเพราะงั้นตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่าเวลาคุณใส่เข้าไปคุณก็จะรู้สึกเลยว่ามันจะไม่ได้เหมือนกับหูฟัง Open Back มันจะไม่ได้เปิดขนาดนั้นมันจะมีความเก็บเสียงอยู่นิดนึงนะครับส่วนเสียงกลางนะครับตั้งแต่พวกแบบ lower mid จนถึงแบบ upper mid อะไรอย่างนี้เนาะก็ไม่รู้สึกว่าโดดเด่นเลยผมฟังจอห์นเมเยอร์ผมฟัง New Jeans ผมฟังแบบหลายๆวงนะครับก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันพิเศษอะไรเรื่องของเสียงกลางนะผมว่าพวกแบบ Sennheiser HD 600 650เลยพวกนี้ยังเด่นกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็ในด้านของเสียงแหลมนะครับตัว Mark 2เนี่ยมันจะถูกลดจะพูดว่าลดก็ไม่เชิงให้มาอารมณ์ประมาณว่ามันสมูทเสียงแหลมลงมานิดนึงละกันจากตัวมาร์กแรกที่ผมก็เคยใช้เหมือนกันนะเสียงมันจะแบบบาดหูมากเลยเว้ยเสียง S เสียงซอโซเสียง T อะไรเงี้ยมันจะบาดหูใช่ไหมตัวนี้มันจะน้อยลงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่บาดเลยนะแต่มันจะบาดคนละแบบเว้ยตัวเก่ามันจะบาดแบบบาดทั้งช่วงถ้าเกิดเสียง S อะไรเงี้ยมันก็จะบาดไปหมดเลยแต่ตัวนี้มันเหมือนจะแค่บาดต้นเสียงแค่นั้นนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟกับเสียงแหลมไม่ชอบเสียงแหลมเนี่ยคุณก็อาจจะยังไม่ชอบเจ้าตัวนี้อยู่ดีนะครับแต่ว่าผมก็เจอทางแก้นะครับคือผมใช้โปรแกรม EQ เนาะ Equalizer APO นะครับลดช่วง 8K Peak ลงมานิดหนึ่งเนี่ยเสียงพีคพวกนั้นมันก็ลดน้อยลงมากๆเลยนะครับในขณะที่มันก็ยังเบนเทนแบบคงไว้ซึ่งเวทีเสียงคงไว้ซึ่งรายละเอียดที่ยังชัดเจนอยู่นะซึ่งก็จะนำมาสู่เรื่องของเวทีเสียงด้วยนะครับบนตัว Mark 2เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ดีเท่าตัว Mark 1 Mark 1คือมันมีเสียงแหลมที่แบบทอดไปไกลกว่ามันไม่ได้แบบ roll off เร็วขนาดนั้นนะครับคือถ้าเกิดดูกราฟจริงๆช่วงประมาณแบบ16จนถึง 20K จะเห็นเลยว่า Mark 2นะครับมัน roll off หรือว่ามันดิ่งลงไปเร็วกว่าตัว Mark 1นะครับมันก็เลยทำให้ตัว Mark 1มันมีความแบบโปร่งกว่ามันมีความกว้างกว่านิดหน่อยนะครับถ้าเกิดเทียบกันจริงๆเนาะแต่แน่นอนว่ายังไงมันก็กว้างกว่าพวกแบบ IM แน่นอนอยู่แล้วนะครับด้วยความที่มันเป็น Open Back มันเปิดด้วยเนาะแต่สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งบนเจ้าตัวนี้เนี่ย
ที่ชอบมากๆเลยนะคือถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะออกแนวแบบดาร์กไบรท์นะครับคือเบสมีแล้วก็แหลมจัดจ้านเนาะแต่ทุกอย่างที่คุณฟังมันจะไม่ชุลมุนเว้ยในอย่าง Valorant แล้วกันที่ผมเล่นเป็นหลักเนาะมันก็จะแบบเวลาสกิลเกิดอะไรขึ้นหลายอย่างคุณจะรู้ได้ชัดเจนเลยว่าตรงนี้มันอยู่ตรงนี้สกิลนี้มันอยู่ตรงนี้มันจะไม่ได้แบบมัดดีขนาดนั้นนะขนาด Focus Clear นะครับราคา 50,000 ของผมที่ก็เป็นตัวหลักมาตลอดนะมันยังมีความมัดดีมันยังมีความแบบชุลมุนกันเกิดขึ้นได้นะแต่ตัวนี้ผมไม่รู้สึกอะไรพวกนั้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับมันทำได้ดีขนาดนั้นเลยแล้วก็ในเกมอย่าง Single Player นะมันบาลานซ์ได้ดีนะครับระหว่างอรรถรสในการเล่นกับความโปร่งในการเล่นนะอรรถรสในการเล่นก็คือพวกแบบเสียงระเบิดเสียงสกิลที่คุณใช้มันยังแน่นอยู่เว้ยในขณะที่ความกว้างของมันมันก็ยังพอดีที่ไม่รู้สึกว่าแคบจนเกินไปอะไรอย่างนั้นนะครับก็ถือว่ากำลังดีเว้ยเพราะงั้นถ้าเกิดคุณนำไปเล่นเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นมัลติเพลเยอร์นะValorant นะครับ Overwatch 2 CS หรือว่า Apex ที่ผมได้ลองมาหมดแล้วเนาะคุณจะรู้สึกว่ามันให้ความมั่นใจกับคุณเว้ยมันไม่ใช่ว่าคุณได้ยินเสียงนั้นแล้วคุณบอกอาจจะอยู่ตรงนั้นนะไม่มั่นใจไม่ชัวร์นะมันไม่ใช่อย่างนั้นคุณกล้าการันตีตัวเองได้ว่าคุณได้ยินเสียงนั้นจริงๆไอหูฟังตัวเนี้ยมันให้สิ่งนั้นกับคุณเว้ยมาในด้านของแรงขับกันบ้างนะครับถ้าเกิดเป็นตัว 1990 Pro Mark 1เนี่ยมันจะมีแรงต้านอยู่ที่250โอห์มนะครับซึ่งคุณจะต้องใช้แบบแดกแอมที่มีพลังในการขับพอสมควรถึงจะทำให้ตัวนี้มันดังแล้วก็มีไดนามิกที่มันชัดเจนพอสมควรได้เว้ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาลดโอห์มนะไปที่30โอห์มแล้วนะครับแล้วก็มี sensitivity นะหรือว่า sound pressure level นะครับที่ประมาณ96เดซิเบลอะไรอย่างงี้มั้งก็ถือว่าขับง่ายนะครับไม่ได้ง่ายที่สุดแต่ว่าก็ถือว่าผ่านมือถือผ่านแล็ปท็อปผ่าน PC on board เนี่ยก็ทำได้แต่แนะนำว่าให้ใช้กับSound Card หรือว่า DAC Amp ดีกว่านะครับเพื่อแบบเวลาขับเสียงให้มันแบบดังขึ้นอะไรเงี้ยไดนามิกมันจะแบบลึกขึ้นเนาะแล้วก็รายละเอียดของเสียงเนี่ยมันจะไม่มีพวกแบบ noise floor ให้เราได้ยินนะครับเพราะงั้นยังไงก็แนะนำไม่ใช้กับ DAC Amp อยู่ดีนะถูกๆก็ได้นะครับ 2-3,000 บาท FiiO K11 เนี้ยก็ถือว่าเหลือเฟือนะครับทีนี้เรามาดูตัว 1770 Pro Mark 2 กันบ้างนะครับถ้าเกิดเทียบกันกับ 1990 เนี่ย 1770 จะเบสแบบเยอะกว่าแบบมากๆเลยทุกคนมันตุบตับมันมีแบบความเร้าใจมากกว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมยังชอบน้อยกว่า 1990 นะครับก็คือเรื่องของ timbre ของเสียงกลางเสียงนักร้องหรือว่าจะพูดว่า timbre ของเสียงโดยรวมของฟังตัวนี้ก็ได้ timbre มันคือคาแรคเตอร์เสียงอะไรพวกนี้เนาะว่ามันธรรมชาติหรือว่าไม่ธรรมชาตินะครับถ้าเกิดเทียบกัน 1990 เนี่ยเสียงนักร้องมันจะเป็นธรรมชาติมากเลยเว้ยเวลาคุณฟังผ่านตัวนี้นะมันก็จะเหมือนกับว่ามันเป็นคาแรคเตอร์เสียงที่คุณได้ยินผ่านหูคุณปกติแต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้ตัวนี้แทมเบอร์เสียงนะครับมันจะเป็นแนวแบบพลาสติกมันจะไม่ธรรมชาติมันจะมีความแบบเชาตี้นิดนึงเชาตี้คือเหมือนกับว่ามีคนมาตะโกนอยู่ข้างหูคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เสียงแหลมนะครับมันจะมีเอียร์เกนนะหรือความที่แบบเสียงพีคในหูของที่มันผ่านหูเรามามันจะมีเยอะกว่าเจ้าตัว 1990 ด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นหูฟังที่แยกเสียงทิศทางได้ดีทั้งคู่ผมมองว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยแล้วกันถ้าเกิดคุณนำไปเล่นเกมแบบ competitive FPS อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันแค่จะเป็นคาแรคเตอร์ที่มันต่างกันถ้าเกิดว่าคุณชอบความโปร่งความธรรมชาติแต่แบบไม่ได้แบบมีเบสเยอะมากขนาดนั้นแบบไม่ต้องการความเร้าใจแบบอยากอัดแม่งอะไรเงี้ยตัวนี้ 1990 Pro ก็อาจจะเหมาะกว่าแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ความสะใจอยากได้เวลาใส่สกิลไปแล้วแม่งตุ้มตามมาก 1770 มันก็อาจจะเหมาะกับคุณมากกว่านะครับมันแตกต่างกันแต่ก็ดีทั้งคู่แต่ถ้าถามผมว่าผมเลือกอะไรผมก็เลือก 1990 Pro นะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงมันเหมาะกับการใช้งานยังไงเนาะซึ่งผมไม่ได้ใช้หูฟังตัวนี้แค่แบบเล่นเกมอย่างเดียวเว้ยผมใช้แบบตัดต่องานตัดวิดีโอลงคลิปที่ทุกคนอยู่ตรงนี้ผมก็ใช้ตัวนี้ตัดเหมือนกันนะครับซึ่งมันก็ทำงานได้ดีนะแต่ในราคาเกือบ 30,000 ของมันเนี่ยมันจะไม่ได้มีว้าวแฟกเตอร์อะไรขนาดนั้นเว้ยเพราะว่ามันเป็นจูนนิ่งที่แบบธรรมดามากเลยเว้ยคือถ้าเกิดคุณมาจากง่ายๆ Super Mix 4อะไรเงี้ย EM6L แล้วคุณมาลองตัวนี้นะครับคุณอาจจะไม่ได้ว้าวก็ได้คือมันคุณอาจจะว้าวแต่มันไม่ได้คุ้มค่าราคาว้าวประมาณแบบเพิ่มขึ้นมา 20,000 กว่าบาทอะไรประมาณเนี้ยทุกคนพอจะเก็ตไหมคือมันเป็นจูนนิ่งที่แบบง่ายๆเพราะว่า purpose ของมันจุดประสงค์ของมันคือการใช้งานในสตูดิโอมันต้องการให้ความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วมันจะไม่ได้ให้ความเร้าใจมันจะไม่ให้ความแบบ exciting อะไรคุณขนาดนั้นพอจะเก็ตปะถามว่ามันดีไหมถ้าเป็นเงินผมซื้อไหมผมซื้อทุกคนเนี่ยมันก็อยู่ตรงมือผมตรงนี้แล้วนะครับในงานใช้งานจริงถ้าเกิดเล่นเกมอย่างเดียวนะผมก็จะใช้ตัวนี้แทน Focus Clear นะครับแต่ว่าถ้าเกิดการใช้งานดูหนังฟังเพลงหรือว่าอื่นเล่นเกมคนเดียวอย่างเงี้ยผมยังเลือก Focus Clear มากกว่าเพราะว่ามันยังมีความโปร่งมากกว่าแต่ถ้าเกิดเรื่องการแยกทิศทางอย่างเดียวความเที่ยงตรงตัวนี้เที่ยงตรงกว่า Focus Clear นะครับทุกคนถ้าเกิดสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การซื้อจากทาง Beat Dynamic ไว้ทางด้านล่างแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนทุกคนเดี๋ยวจะมีคลิปหูฟังอีกเยอะเลยเว้ยในก่อนจะสิ้นปีนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน